สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องที่หลายคนน่าจะกำลังคิดอยู่เหมือนกันคือการวางแผนชีวิตหลังเกษียณนะครับโดยเฉพาะเรื่องการเลือกทำเลที่อยู่ซึ่งปัจจัยสำคัญมากๆเลยก็คือความปลอดภัยจากเรื่องน้ำท่วมซ้ำซากนี่แหละครับเป็นประเด็นใหญ่เลยใช่ค่ะกังวลกันเยอะเรื่องนี้เราก็เลยไปรวบรวมข้อมูลมาเป็นสถิติความนิยมของจังหวัดต่างๆที่คนมองหาสำหรับวัยเกษียณโดยเฉพาะที่ไม่ค่อยมีประวัติน้ำท่วมบ่อยๆในช่วงปี2554-58ครับ อ่าการดูข้อมูลช่วงนั้นก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงหลังน้ำท่วมใหญ่ปี54พอดีทำให้เรื่องความปลอดภัยจากน้ำท่วมเนี่ยกลายเป็นปัจจัยแบบว่าอันดับต้นๆเลยในการตัดสินใจครับผม ข้อมูลนี้ก็น่าจะพอสะท้อนได้ว่า ตอนนั้นคนมองว่าจังหวัดไหนปลอดภัยน่าอยู่งั้นเรามาเริ่มแกะข้อมูลกันเลยนะครับ จากข้อมูลเนี่ยมี 8 จังหวัดที่โดดเด่นขึ้นมาเลย อันดับหนึ่งเนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยครับ เชียงใหม่ ยังไงก็ยังเป็นที่นิยมสูงสุด ค่ะฮิตตลอดการ มีครบเลยทั้งธรรมชาติ ความสงบ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกก็เยอะ แล้วที่สำคัญคือไม่มีสถิติน้ำท่วมซ้ำซากใน 5 ปีที่สำรวจด้วย จริงค่ะเชียงใหม่นี้จุดแข็งเขาเยอะแต่ก็อาจจะต้องดูเรื่องค่าครองชีพที่สูงขึ้นหรือความหนาแน่นในบางพื้นที่ด้วยนะคะแต่เรื่องความพร้อมต่างๆกับภาพลักษณ์เมืองน่าอยู่เนี่ยก็ยังดึงดูดคนที่เยอะจริงจริงครับ แล้วก็มีอันดับรองลงมา อย่างเชียงราย อันนี้จะเน้นสงบหน่อย มีภูเขาวัฒนธรรม ๆค่ะบรรยากาศดี แล้วก็เพชรบูรณ์ อันนี้เด่นเรื่องวิวภูเขาอากาศดี ค่าครองชีพก็ไม่สูงมาก ทั้งสองที่นี่ก็อยู่ในกลุ่มที่ปลอดภัยจากน้ำท่วมซ้ำซากในช่วงนั้นเหมือนกันดูเหมือนว่าภาคเหนือนี่มาแรงจริงๆนะครับสำหรับคนมองหาที่อยู่หลังเกษียณ ใช่เลยค่ะมันสะท้อนว่าเทรนด์ตอนนั้นคนอาจจะมองหาบรรยากาศธรรมชาติอากาศดีๆเป็นหลักแต่ที่น่าสนใจคือถึงจะอยู่เหนือเหมือนกันแต่ละจังหวัดก็มีคาแรคเตอร์ต่างกันไปเนาะครับผม ก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ได้หลากหลายนอกจาก 3 จังหวัดนี้แล้ว ในภาคเหนือมีที่อื่นอีกไหมครับที่ข้อมูลระบุไว้ ทางเลือกสำหรับคนที่ชอบเงียบๆหน่อยไม่พลุกพล่านอ๋อครับ หรือถ้าใครชอบธรรมชาติแบบเต็มๆเลยอากาศเย็นตลอดปีก็ต้องแม่ฮ่องสอนแม่ฮ่องสอนนี่ธรรมชาติสุดๆจริง แต่การเดินทางล่ะครับ ใช่ค่ะอันนี้ก็ต้องพิจารณาเรื่องการเดินทางประกอบด้วยอาจจะไม่สะดวกเท่าเชียงใหม่ครับ แล้วก็มีตากอีกที่หนึ่งที่บอกว่าน้ำไม่ท่วม ที่ดินยังไม่แพงมาก ค่ะอันนี้ก็น่าสนใจ โหตัวเลือกในภาคเหนือเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วนอกภาคเหนือล่ะครับ มีจังหวัดไหนติดโผมาบ้าง มีข้อมูลของบุรีรัมย์ด้วยนะคะ เอ้าบุรีรัมย์อีสานล่ะครับ ใช่ค่ะ ถึงจะอยู่ภาคอีสานแต่ก็มีพื้นที่ที่ระบุว่าน้ำไม่ท่วม แล้วตอนนั้นเหมือนพวกโครงสร้างพื้นฐานเขากำลังพัฒนา ก็อาจจะดึงดูดคนที่มองหาพื้นที่ที่มีศักยภาพเติบโตได้ น่าสนใจครับ นอกจากนั้นก็มีกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง อย่างพิษณุโลก พิจิตร อุตรดิตถ์ สุโขทัยพวกเนี้ยค่ะ ก็ไม่พบปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากในช่วงนั้น เหมาะกับคนที่ชอบสงบแต่ก็ไม่ไกลเมืองใหญ่มากนัก อืมข้อมูลพวกนี้มีประโยชน์มากเลยครับ แต่มีข้อควรระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับสำหรับคนที่กำลังดูข้อมูลนี้อยู่ มีค่ะ อันนี้สำคัญมากเลย คือข้อมูลเขาเน้นย้ำมาเหมือนกันว่าสถิติระดับจังหวัดเนี่ยมันไม่ได้การันตีความปลอดภัยทุกตารางนิ้วนะคะ อ๋อ ครับ ถึงจังหวัดนั้นภาพรวมจะดูปลอดภัย ไม่มีประวัติน้ำท่วมซ้ำซาก แต่ที่ดินแต่ละแปลงแต่ละจุดเนี่ยความเสี่ยงมันไม่เท่ากัน ต้องไปตรวจสอบข้อมูลเฉพาะพื้นที่จริงๆค่ะ ดูระดับความสูงของที่ดินที่เราสนใจ ดูระยะห่างจากแม่น้ำลำคลองประกอบด้วยเสมอ เข้าใจครับ คือดูแค่ชื่อจังหวัดอาจจะไม่พอ ต้องลงลึกไปถึงตัวพื้นที่ที่เราเล็งไว้เลย ถูกต้องค่ะ แล้วปัจจัยอื่นๆล่ะครับ นอกจากเรื่องน้ำท่วม มีอะไรที่คนวางแผนเกษียณต้องคิดอีกบ้าง โอ้โห แน่นอนค่ะ เรื่องน้ำท่วมเป็นแค่ส่วนเดียวเอง จริงๆ การเลือกที่อยู่หลังเกษียณเนี่ยต้องมองรอบด้านเลย ทั้งเรื่องการเดินทาง สะดวกไหม ใกล้โรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลหรือเปล่า อันนี้สำคัญมากนะคะสำหรับผู้สูงอายุ ใช่เลยครับ เรื่องสุขภาพนี่สำคัญ เลยเพื่อให้ชีวิตหลังเกษียณมันมีความสุขแล้วก็สะดวกสบายจริงครับผม สรุปแล้วจากข้อมูลที่เราดูกันวันนี้ในช่วงปี 2554 ถึง 2558 เนี่ยเชียงใหม่ก็ยังนำอยู่นะครับ แต่ก็มีตัวเลือกอื่นๆที่น่าสนใจอีกเยอะเลย โดยเฉพาะในภาคเหนือที่เด่นเรื่องธรรมชาติอากาศดี แล้วก็มีจังหวัดในภูมิภาคอื่นด้วย ที่ข้อมูลชี้ว่าความเสี่ยงน้ำท่วมซ้ำซากน้อยในช่วงนั้น ๆ ค่ะ แต่หัวใจสำคัญที่สุดเลยก็คือ
ต้องตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกระดับพื้นที่ แล้วก็พิจารณาปัจจัยจำเป็นอื่นๆ ควบคู่กันไปด้วยเสมอ ใช่เลยค่ะ การตัดสินใจเลือกบ้านหลังสุดท้ายนี่เป็นการลงทุนครั้งใหญ่นะคะ ต้องดูให้รอบคอบที่สุด ข้อมูลสถิติในอดีตเนี่ยเป็นแนวทางที่ดีค่ะ แต่ว่าต้องเอามาเทียบกับข้อมูลปัจจุบัน แล้วก็ปัจจัยแวดล้อมอื่นๆให้ครบถ้วนเสมอ เนี่ยมันชี้ว่าบางจังหวัดมีความเสี่ยงน้ำท่วมซ้ำซากน้อยหรือแทบไม่มีเลย แต่พอเรามองไปข้างหน้ามองถึงแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ดูจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยปัจจัยนี้มันจะส่งผลกระทบต่อความเสี่ยงเรื่องน้ำท่วมในพื้นที่ที่เคยปลอดภัยเหล่านี้ในระยะยาวได้ยังไงบ้างอืม น่าคิดจริงๆค่ะ ครับเป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องจับตาดูกันต่อไปครับ